สวัสดีค่ะดิฉันนางขวัญล่าใจห้าวผู้อำนวยการโรงเรียนพดุงวิทย์ค่ะสวัสดีครับผมเปิดวุฒิเดชคุปเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพดุงวิทย์ลมศักดิ์ครับผมสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกาญจนาพรจันทร์ฤทธิ์นะคะตอนนี้นะคะสอนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นมากที่สุดคือการที่นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนและทำกิจกรรมต่างๆตามปกติได้แนวทางการแก้ปัญหาของโรงเรียนพดุงวิทย์ก็คือพยายามหาวิธีการเรียนการสอนที่น่าสนใจและหลากหลายแล้วไม่ให้เด็กรู้สึกโดนบังคับหรือเบื่อในการเข้ามาเรียนนะคะเราเป็นคุณครู1 คนต่อนักเรียนประมาณ25 คนที่จะมีการดูแลเด็กและมีการสื่อสารกับนักเรียนทุกวันวันละไม่มากแต่ก็มีการสื่อสารทั้งผู้ปกครองและนักเรียนเรามีการติดต่อกันอย่างน้อยอาทิตย์ละ1 ครั้งในการจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เป็นการสื่อสารให้กับผู้ปกครองได้รับทราบปัญหาหลักแรกๆเลยก็คือ 1. นักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเรียนออนไลน์ปัญหาของเด็กนักเรียนในโรงเรียนพดุงวิทย์เนี่ยประมาณสัก 30-40% เนี่ยมันจะมาจากfamily ที่เป็น low income ก็คือฐานะใช้คำว่าฐานะต่ำแล้วหลายๆคนเนี่ยจะอยู่กับตายายคือจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เพราะฉะนั้นพ่อแม่เขาจะไปทำงานที่กรุงเทพหลายๆคนจะไม่มี access จะไม่มีโทรศัพท์มือถือจะไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วคุณตาคุณยายก็ไม่สามารถช่วยสอนหรือส่งเสริมเขาเวลาเขาไม่เข้าใจได้เพราะฉะนั้นบางคนก็อยู่กับพ่อแม่แต่ว่าเขาก็ต้องกลับมาเรียนตอนที่พ่อแม่ทำงานเสร็จแล้วก็คือหมายถึงว่าไม่สามารถเรียนได้ทั้งวันใช้โทรศัพท์ของพ่อของแม่กลับมาแล้วก็ให้พ่อแม่ช่วยสอนตอนที่กลับมาจากเลิกงานที่พ่อแม่ต้องออกมาทำงานเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่เพราะพ่อแม่ก็ต้องออกไปทำงานเรื่อยๆอยู่แล้วเพื่อหาเงินมาซัพพอร์ตครอบครัวนะครับแล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ากลับมา2 ทุ่ม 3 ทุ่มเพิ่งจะมาสอนกันมาเรียนกันก็คือต้องเรียนโดยที่มีผู้ใหญ่คอยดูด้วยตลอดเขาไม่สามารถเรียนด้วยตัวเองได้มีจำนวนบางส่วนเรียนด้วยตัวเองได้แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดปัญหาก็จะมีในส่วนของนักเรียนนะคะเข้าไม่ถึงอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการเรียนค่ะรวมถึงเครือข่ายมือถือในเรื่องของฐานะผู้ปกครองและความพร้อมในการดูแลบุตรหลานมีส่วนมากในการจัดการเรียนการสอนเพราะว่าครอบครัวไหนมีความพร้อมการจัดการเรียนการสอนก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้นแต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเช่นอยู่กับตายายหรือผู้ปกครองที่มีเวลาให้กับนักเรียนน้อยก็จะทำให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปได้ยากขึ้นแล้วก็อยู่ที่ตัวของเด็กเองมีความรับผิดชอบในการที่จะศึกษาแค่ไหนเพราะมันเป็นเรื่องใหม่นะคะความต่างของครอบครัวนี้แน่นอนครับ100%บางคนใช้คำว่า100%ไม่สามารถเข้าถึง access ในอินเทอร์เน็ตได้เลยต้องรอพ่อแม่กลับมาก่อนหรือว่าคุณตาคุณยายก็ไม่สามารถมาช่วยก็คือความแตกต่างระหว่างนักเรียนต่างจังหวัดกับกรุงเทพเนี่ยความรู้เรื่องเทคโนโลยีของกรุงเทพเนี่ยจะสูงกว่าอยู่แล้วเขาสามารถนั่งมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต access สำหรับเรียนได้ทั้งวันวิชานี้โรงเรียนสามารถจัดได้แต่ของต่างจังหวัดส่วนมากเลยนะครับจะเรียนจากมือถือเพราะแต่ละบ้านไม่มีคอมปัญหาหลักเน็ตมือถือเป็นของตัวเองหรือเปล่าอาจจะเป็นของพ่อแม่ 3. ถ้าเกิดมีอะไรติดข้องสามารถถามใครได้หรือเปล่านักเรียนที่อยู่กับตายายก็ไม่สามารถถามได้เพราะตายายก็จะรู้เรื่องนี้น้อยลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นฐานะมีส่วนหรือเปล่ามีส่วนมากครับมีส่วนในการเรียนรู้มากเลยเพราะของที่นี่ก็อย่างที่บอกก็ประมาณสัก 30-40% ก็มาจากครอบครัวที่มาฐานะต่ำแล้วก็ประมาณสัก50%ก็อยู่ปานกลางแล้วก็มีสัก 10-20% ที่ฐานะสูงขึ้นมาหน่อยค่ะสำหรับปัญหาที่พบนะคะทางโรงเรียนและคุณครูได้มีการแก้ปัญหาในส่วนที่นักเรียนนะคะบางคนที่ไม่สามารถที่จะเรียนไปพร้อมกับเพื่อนๆได้นะคะโดยการที่มีใบงานนะคะแบบเรียนให้นักเรียนได้ไปศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองนะคะแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรืออะไรที่จะ
ทำให้ไม่สามารถเรียนต่อไปได้ก็จะมีการติดตามนะคะติดตามผู้เรียนโดยผ่านช่องทางแชทไลน์นะคะสอบถามกับบุคคลที่มีปัญหานะคะ ในฐานะของเป็นผู้บริหารสถานศึกษานะคะการหยุดเรียนของนักเรียนไปเลย1 ปียังไม่เห็นความจำเป็นขนาดนั้นในความคิดเห็นของดิฉันเองคือการเรียนแม้จะไม่เต็มที่แต่ยังมีประสิทธิภาพที่ดีในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นตามวัยแล้วก็เป็นการฝึกทักษะเป็นส่วนมากดังนั้นเด็กในวัยที่ดิฉันรับผิดชอบอยู่จำเป็นจะต้องมีการฝึกฝนเตือนและก็เรียนรู้ไม่จำเป็นต้องในห้องเรียนเสมอไปนะคะอยู่ที่วิธีการจัดการเรียนการสอนของครูและโรงเรียนที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นค่ะเอาตัวผมแล้วนะตัวผมคิดว่าไม่สมควรอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะผมคิดว่าเด็กมีระยะเวลาการเติบโตไปตามวัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการหยุดเรียน1 ปีมันไม่ใช่ทางออกเลยมันเหมือนไปโฟร์สทุกอย่างไว้เฉยๆหรือว่าจะเป็นไปได้อาจจะเราจะดูทางออกที่ดีกว่านี้อาจจะเป็นปีนี้ก็อย่างที่บอกรัฐบาลก็ควรจะส่งสแตนดาร์ดคริคูลัมให้มันแน่ชัดเลยว่านักเรียนสามารถเรียนอะไรผ่านตรงไหนได้บ้างไม่ใช่รัฐบาลจะบอกแค่ว่าสมควรลดเรียนแค่วิชาหลักอะไรอย่างเงี้ยก็คือสมมุติว่ารัฐบาลบอกเลยโอเคต่อไปนะสำหรับปีนี้เฉพาะปีนี้นะไทยอังกฤษคณิตศาสตร์สังคมแค่นั้นเพื่อเอาไปสอบเรียนต่อหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้เหมือนกันหมดพอเหมือนกันหมดเนี่ยสำหรับปีหน้าเราก็อาจจะรวบเอาของปีนี้ไปครึ่งปีทำให้มันเนื้อหาให้มันย่อลงแต่สำหรับหยุดเรียน1 ปีไปเลยเนี่ยไม่เห็นด้วยครับค่ะสำหรับความคิดเห็นนะคะที่มีบอกว่าอยากให้หยุดเรียน1 ปีนะคะโดยความคิดเห็นของคุณครูนะคะส่วนตัวก็คือคิดว่าการหยุดเรียนไป1 ปีนะคะอาจจะไม่ส่งผลดีต่อตัวผู้เรียนนะคะเนื่องจากว่าตัวผู้เรียนเองเนี่ยจะไม่ได้รับการศึกษาที่ต่อเนื่องนะคะค่ะก็อยากจะขอฝากผู้เรียนนะคะและผู้ปกครองไว้ว่าทางโรงเรียนก็พยายามเต็มที่นะคะเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะก็อยากให้ผู้ปกครองให้ความร่วมมือนะคะอำนวยความสะดวกให้กับบุตรหลานนะคะตามความพร้อมของผู้ปกครองเลยนะคะเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่ะก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนเพราะตอนนี้สถานการณ์ก็อย่างที่เห็นมันแย่มากแล้วเราก็ไม่อยากเสี่ยงก็ถือว่าแย่นั่นแหละก็คือต้องอดทนกันไปแต่ว่าก็อย่างน้อยมีคำว่าเรียนออนไลน์หรือเรียนlong distance มาช่วยกันเนี่ยมันก็ยังดีกว่าให้นักเรียนอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยทางภาครัฐทางเราก็ต้องช่วยคิดว่าหลังจากสถานการณ์ที่ผ่านไปเนี่ยเราจะทำกันยังไงเพื่อให้นักเรียนไม่เสียเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดที่เสียไปกับสถานการณ์โควิดเนี่ยเราจะฟื้นฟูมันกลับมายังไงแต่ตอนนี้ต้องอดทนครับต้องอดทนต้องสู้ๆไปด้วยกันครับในช่วงนี้เราทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นคือเรื่องของโควิดนะคะแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราทุกคนต้องร่วมใจร่วมพลังกันสู้ที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้อะไรที่เป็นปัญหาเราพยายามจะหาวิธีแก้ไขอะไรที่ช่วยสนับสนุนได้เราพยายามจะช่วยสนับสนุนให้กับทางผู้ปกครองการลดค่าเทอมการสนับสนุนในเรื่องของเครื่องดื่มนมในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเช่นค่าอินเทอร์เน็ต 2,000 บาทหรืออื่นๆที่จะตามมาเพื่อการสนับสนุนการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นทางโรงเรียนยินดีสนับสนุนให้กับผู้ปกครองเต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ